มาเราจะเล่าให้ฟังมาดูรีวิวสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะกุ๊กไก่จะมาเล่ามินิซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งค่ะชื่อว่าเรื่องนี่รักบัลลังก์เลือดเรื่องนี้นะนำแสดงโดยหมาซื่อหานรับบทเผยเชวียนอีแล้วก็หวังอี้เถียนรับบทเจียงซื่อหลีเรื่องนี้จบดีแฮปปี้เอนดิ้งไม่ต้องมโนไปดูกันว่าการต่อสู้ฟันฝ่าของพระเอกนางเอกกับความรักของทั้งคู่จะดำเนินไปยังไงเปิดเรื่องมานางเอกของเรื่องชื่อเจียงซื่อหลีที่บังเอิญเป็นองค์หญิงแคว้นเจียงถูกจับมาทรมานทั้งโบยทั้งสัตว์น้ำเกลือเพื่อให้ตอบคำถามว่าองค์หญิงตัวจริงหายไปไหนแล้วก็มีชายหนุ่มกำลังควบม้าบึ่งมาที่คุกคิดในใจว่ายังไงก็ต้องตามหานางเอกให้พบให้ได้ก่อนมาที่นี่พ่อนางเอกเป็นคนส่งนางมาเองพ่อตัดใจส่งนางมาแต่งงานกับกษัตริย์ต้าโจวเพื่อป้องกันสงครามตอนนั้นนางเอกก็เต็มใจมาแต่ปรากฏว่าต้าโจวโกหกหลอกลวงจับนางมาทรมานหาว่านางเป็นไส้ศึกพระเอกหรือใต้เท้าผู้คุมตราเดินหน้านิ่งเข้ามาที่คุกบอกว่าต้องการตัวผู้หญิงคนนี้เอาตำแหน่งมาขู่จนเอาตัวนางเอกออกมาจนได้แล้วพระเอกก็ค่อยๆอุ้มนางเอกอย่างทนุถนอมกลับมาที่ห้องเมื่อ3ปีที่แล้วนางเอกไปเจอพระเอกบาดเจ็บหนักเกือบตายอยู่ท่ามกลางหิมะตกหนักนางเอกเอาน้ำให้ดื่มแล้วก็แอบทิ้งถุงน้ำไว้ให้จนพระเอกรอดตายมาได้ตอนนั้นนางเอกน่ารักสดใสและดูบริสุทธิ์มากพระเอกดูแผลนางเอกแล้วก็น้ำตาไหลคิดว่าคราวนี้จะเป็นคนปกป้องนางเอกเองคืนนั้นฝนตกหนักพระเอกค่อยๆเช็ดหน้าเช็ดมือทำแผลให้อย่างเบามือพระเอกชื่อว่าเชียนอุยเป็นขันทีหนุ่มที่กุมอำนาจอยู่ในวังเว่ยตอนนั้นเององค์ชายก็โผล่มาหาบอกว่าเต้ส่งข่าวมาพระเอกกลัวนางเอกจะตื่นก็ยังห้ามไม่ให้ส่งเสียงดังพอดีฟ้าร้องนางเอกฝันถึงพ่อเลยตกใจตื่นเห็นพระเอกก็นึกว่าจะมาทำร้ายนางเลยเอามีดจี้พระเอกห้ามว่าอย่าเข้ามาแต่พระเอกฟาดเบาๆนางเอกก็หมดฤทธิ์สลบไปพระเอกถึงค่อยๆพานางเอกนอนแล้วห่มผ้าให้องค์ชายที่อยู่ข้างนอกแซวเลยว่าไม่อยากจะเชื่อว่าเพื่อนที่โตมาด้วยกันจะแอบผู้หญิงไว้ในห้องไม่ยอมบอกกันมั่งเลยนะแต่พระเอกบอกปัดแค่ว่าเป็นสาวใช้ที่เจอเรื่องร้ายมาวันนี้เท่านั้นองค์ชายบอกว่าแคว้นเจียงแพ้สงครามอีกไม่นานฮ่องเต้จะกลับมาเมืองหลวงพร้อมเจิ้นเปยอ๋ององค์ชายกำลังคิดว่าจะฟ้องพ่อเรื่องการหายตัวไปขององค์หญิงแคว้นเจียงดีไหมพระเอกเหม่อคิดถึงนางเอกตอนเจอกันครั้งแรกแล้วก็พูดว่าแค่เรื่องเล็กน้อยองค์หญิงคนเดียวหายไปไม่มีใครสนหรอกอย่าไปบอกเตที่กำลังยินดีที่ชนะศึกดีกว่าก่อนจะปลายตาเข้าไปในห้องที่แท้นี่คือแผนแต่งงานปลอมของเต้เพื่อเก็บแคว้นเจียงองค์ชายเองก็รังเกียจวิธีนี้ของต้าโจนางเอกเองก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเพราะองค์ชายโมโหพูดเสียงดังนางเอกรู้แล้วว่าพ่อโดนหลอกเลยตั้งใจจะแก้แค้นแทนพ่อให้ได้ก่อนจะถึงวันนั้นนางจะไม่ให้ใครรู้เด็ดขาดว่านางเป็นใครพระเอกดูโหดมากกำลังตัดสินคดีที่มีคนในกรมอาญารับสินบนถามเสียงนิ่งๆว่าจะสารภาพไหมแต่พวกมันไม่สนบอกว่าพระเอกไม่มีสิทธิ์มาตัดสินหาว่าพระเอกวางอำนาจพระเอกบอกว่าตัวเองก็วางอำนาจจนเคยตัวไม่พอใจก็ฟ้องรัชทายาทเอาซิแต่แกต้องรอดออกไปได้ก่อนนะขู่แค่นี้พวกนั้นก็กลัวหัวหดยอมปั๊มลายนิ้วมือลงชื่อในคำให้การรับสารภาพนางเอกฟื้นแล้วแต่พอคิดถึงที่พระเอกโผล่มาช่วยออกมาจากเรือนจำก็คิดว่าพระเอกต้องฐานะไม่ธรรมดากะจะใช้ประโยชน์จากตรงนี้พระเอกเดินเข้ามาถามว่าฟื้นแล้วรอหิวหรือยังนางเอกก็กำหมัดแน่นไม่กล้าพูดด้วยส่วนพระเอกก็แนะนำตัวว่าชื่อเผยเชียนอุยเป็นองครักษ์ตัวเล็กๆในวังบอกว่านางเอกถูกส่งมาที่นี่เป็นคนรับใช้เพราะคนแคว้นเจียงจะถูกส่งไปตามจวนขุนนางแต่ตัวเองไม่ต้องการสาวรับใช้ใดๆเอาไว้นางหายดีแล้วจะส่งกลับบ้านนางเอกพูดแค่ว่านางเป็นขอทานเร่ร่อนถูกจับมาเพราะเข้าใจผิดก่อนจะลงไปคุกเข่าดังตึ้งที่พื้นพูดว่านางชื่ออาหลีขออยู่กับพระเอกเพื่อตอบแทนบุญคุณกอดขาพระเอกร้องไห้บอกว่าไม่อยากจะเร่ร่อนแล้วเก็บนางไว้ใช้เธอนะทำเป็นบีบน้ำตาร้องไห้อีกต่างหากจับขาแน่นจนพระเอกดึงตัวแทบไม่ไหวพอหลุดออกมาได้นางเอกก็ฉีกเอาใส่กางเกงเขามาด้วยจนขาอ่อนโผล่โอ้ยนางเอกนั้นล้มลงมาในอ้อมแขนพระเอกจนตาโตเลยนางเอกอยากอยู่ต่อเพื่อแก้แค้นยอมปกปิดตัวตนเกาะพระเอกชั่วคราวเพราะพระเอกดูเป็นคนดีนางเอกทำหยกสีขาวร่วงออกมาตอนนั้นพ่อนางเอกเล่าว่า10 ปีก่อนแคว้นเจียงส่งคนไปต้าเจียงเพื่อก่อตั้งหอพันการุณฝึกสายลับสุดยอดเอาไว้คอยส่งข่าวแต่5 ปีที่แล้วขาดการติดต่อกระทันหันให้นางเอกเอาหยกนี้ไปหาเจ้าของหอเชื่อว่าจะช่วยนางเอกได้แน่นี่ก็เป็นเบาะแสที่นางเอกมีในตอนนี้นางเอกแถว่าอยากออกจากจวนไปซื้อยาสาวใช้ในจวนชื่อเสี่ยว
จินบอกว่าถ้าพระเอกไม่สั่งนางเอกออกไปไม่ได้แต่ก็อมยิ้มคนเอาหยูกยาสมุนไพรมีค่ามากมายไม่ว่าจะเป็นสมคนถังเช่าเห็ดลิ้นจื้อออกมาบอกนี่คือสิ่งที่พระเอกเตรียมไว้ให้โอ้โหเสี่ยวจินยังบอกว่านางเอกโคตรโชคดีสงสัยเป็นวาสนาแต่ชาติปางก่อนเลยนะที่พระเอกเอ็นดูขนาดนี้แต่นางเอกแงว่านางอยากออกจากจวนมากกว่ากะจะลองไปขอร้องพระเอกดูพระเอกนั่งอยู่ที่ห้องทำงานคนสนิทเอายาต้มมาให้พระเอกมองแล้วก็พูดเบาๆว่าดื่มยานี้แล้วคืนนี้คงทรมานอีกแน่ที่จริงแล้วพ่อบุญธรรมแอบหลอกเบื้องสูงว่าพระเอกเป็นขันทีแต่ที่จริงเป็นขันทีปลอมทั้งนี้ก็เพื่อให้สกุลเผยมีผู้สืบทอดคนสนิทรับปากพ่อบุญธรรมพระเอกก่อนตายว่าจะดูแลพระเอกอย่างดีดังนั้นพระเอกต้องดื่มยานี้เพื่อรักษาความลับโหดื่มยานี้แล้วปกติพระเอกจะทรมานหนักมากควบคุมตัวเองไม่ค่อยจะได้คืนนั้นพระเอกนั่งขดตัวอยู่ที่มุมห้องมืดๆคนเดียวนางเอกก็ดันโผล่มาหาเลยเจอพระเอกสภาพทุรนทุรายหน้าซีดนั่งอยู่ที่มุมพระเอกเผลอว่าหนาวนางเอกแตะตัวแล้วก็คิดว่าพระเอกเป็นไข้พอจะไปเอาผ้าห่มพระเอกก็ดึงนางเอกมากอดไว้แน่นบอกว่าอย่าขยับคืนนั้นนางเอกเห็นพระเอกปากม่วงไปหมดก็เอาผ้าเช็ดหน้ามาซับหน้าให้ซึ่งเหมือนกับเมื่อ3 ปีก่อนเป๊ะเลยแล้วพระเอกก็ขอให้นางเอกอยู่แบบนี้เงียบๆก็พอนางเอกบ่นว่าถ้าไม่ใช่ปลอมเป็นภรรยาพระเอกสมจริงที่สุดแล้วก็ไม่อยู่หรอกแต่ก็แอบคิดว่าพระเอกหน้าตาดีไม่เลวนางเอกอยู่แบบนั้นจนเผลอหลับไปเลยส่วนพระเอกก็กอดนางไว้ไม่ปล่อยพระเอกรู้สึกตัวแล้วก็ค่อยๆลูบผมนางเอกคิดว่านางเอกไม่น่าอยู่ต่อก่อนจะอุ้มนางเอกออกไปดึกคืนนั้นมีเจ้าหน้าที่คนนึงตัวสั่นมาหารัชทายาทเพราะว่าคนที่ส่งไปแฝงตัวทั้ง6 กรมถูกพระเอกจับได้ไล่ออกมาหมดจนเจ้าตัวสายตาท่าทางแค้นมากๆที่พระเอกไม่เห็นตัวเองอยู่ในสายตาเงินที่ใช้ติดสินบนก็ยังไม่ทันได้คืนมาเลยถ้าเตกลับมาต้องแย่แน่รัชทายาทยิ่งโกรธบอกว่าจะต้องมาเจอพระเอกต่อหน้าสักครั้งเช้าวันรุ่งขึ้นนางเอกตื่นมาบนเตียงพระเอกแล้วก็แกล้งหลับต่อส่วนพระเอกรู้สึกตัวลุกขึ้นมาแล้วก็เรียกให้นางเอกลุกเถอะเรื่องเมื่อคืนให้คิดซะว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนางเอกลุกมาหาว่าพระเอกไล่ตัวเองไปไม่รักษาน้ำใจนางที่อยู่ช่วยบ้างเลยแล้วก็แอบถามว่านางออกจากจวนได้ไหมพระเอกทำเสียงนิ่งบอกว่าแล้วแต่นางเอกงงว่าดุทำไมแต่ก็คิดจะไปตามหาหอพันการุณข้างนอกแต่พอนางเอกออกไปพระเอกก็ส่งคนไปแอบติดตามปกป้องแล้วให้กลับมารายงานว่านางเอกไปเจอใครคุยกับใครให้หมดซึ่งนางเอกก็ไปเจอนายหญิงของหอพันการุณที่ชื่อชิงเฉิงจริงๆเอาหยกฝากเสาใช้ไปให้ชิงเฉิงดูจนนางยอมเจอหน้านางเอกนี่คือสายที่พ่อนางเอกส่งมาจริงๆด้วยพ่อนางเอกเคยสั่งไว้ว่าอย่าลืมบ้านเกิดแต่ก็ต้องรักษาชีวิตไว้เป็นอันดับแรกพอได้คุยกันชิงเฉิงก็เตือนว่าเส้นทางนางเอกอันตรายมากแคว้นเจียงแพ้แล้วฐานะของนางเอกยิ่งต้องปิดบังแล้วบอกว่านางเอกมาหานางที่นี่ได้เสมอที่นี่ไม่ได้มีแค่วรยุทธ์แต่ก็ไม่ยอมบอกว่าอย่างอื่นคืออะไรชิงเฉิงถามเรื่องตัวตนว่ามีคนรู้จักอยู่ที่นี่บ้างไหมนางเอกคิดถึงพระเอกแล้วก็ยิ้มบอกว่ามีตัวเลือกที่ดีอยู่คนนึงโอ๊ยนั่นมันตัวอันตรายค่ะลูกพระเอกนอนแช่น้ำอยู่ในอ่างท่าทางเศร้ามากคิดถึงพ่อแม่ที่ตายไปแล้วก็พูดกับป้ายวิญญาณพ่อแม่ว่าหาหลักฐานปีนั้นเจอแล้วตัวเองจะต้องให้ฮ่องเต้ชดใช้ให้สกุลเผยให้ได้ก่อนจะดำลงไปในอ่างน้ำคืนนั้นนางเอกใส่เสื้อผ้าบางเบาคิดว่าชุดนี้ใช้ได้แล้วใช่ไหมก่อนจะชะโงกเรียกพระเอกเหนืออ่างส่วนพระเอกกำลังนึกถึงนางเอกอยู่พอดีลุกขึ้นมาก็นึกว่าฝันอยู่เลยจูบนางเอกเลยโอ้พอลืมตามาเห็นตัวจริงก็ตกใจถามว่ามาทำอะไรที่นี่ส่วนนางเอกตะกุกตะกักบอกเห็นพระเอกจมน้ำก็เลยเป็นห่วงนึกว่าจะมีอันตรายแล้วก็รีบหันหลังหนีแต่พระเอกดึงแขนไว้บอกว่าที่อยากอยู่ที่นี่คงเป็นแค่ข้ออ้างสินะนางเอกกลืนน้ำลายหลับตาแล้วก็บอกว่าพูดจริงไม่ว่าพระเอกจะทำอะไรนางก็ยอมพระเอกอมยิ้มบอกไม่ต้องการผู้หญิงให้นางไปจากที่นี่ซะเมืองหลวงเป็นที่ที่อันตรายมากให้นางเอกไปซะเถอะแต่นางเอกก็ไม่ยอมไปค่ะบอกว่าจะอยู่ที่เมืองหลวงวันต่อมาพระเอกเดินอยู่ในจวนกำลังคุยเรื่องงานคนสนิทก็มารายงานว่านางเอกไปที่หอพันการุณพระเอกพูดนิ่งๆว่าชิงเฉิงที่นี่เป็นคนแคว้นเจียงแต่ทำงานให้รัชทายาทนี่นะสั่งให้จับตามองแล้วรายงานทุกอย่างให้ด้วยพออยู่คนเดียวพระเอกก็เอาผ้าเช็ดหน้านางเอกที่เก็บไว้อย่างดีออกมาดูที่จริงพระเอกรู้ว่านางเอกต้องการแก้แค้นแต่เส้นทางนี้ไม่ง่ายเพราะพระเอกก็ยังติดอยู่ในหลุมลึกนี้แล้วก็หวังว่านางเอกจะไม่ลงเอยแบบเดียวกัน
ตอนนั้นเองรัชทายาทก็โผล่มาหาเรื่องที่พระเอกเอาคนของตัวเองออกหมดพระเอกหน้านิ่งบอกว่าก็แค่เอาคนไร้ความสามารถออกไปแค่นั้นไม่พอใจก็ไปฟ้องเต้ได้เลยรัชทายาทสวนทันทีถามว่าคิดว่าตัวเองไม่กล้าเหรอพระเอกก็สวนว่าเชิญทันทีเช่นกันรัชทายาทอยู่ที่หอพันการุณมีชิงเฉิงออกมาร่ายรำพอรัชทายาทถูกใจนางก็แถมเนียนๆว่าถ้าชอบแล้วทำไมไม่มอบยาแก้พิษให้รัชทายาทบอกว่าแค่อยู่ที่หอพันการุณทำงานให้ตัวเองเดี๋ยวก็ได้ยาเองแหละที่จริงรัชทายาทจับได้เมื่อ5 ปีก่อนว่านางเป็นสายลับนักฆ่าจากแคว้นเจียงแต่แทนที่จะฆ่าทิ้งก็เก็บนางไว้แล้วให้กินยาพิษที่ต้องกินติดกันทุกเดือนเพื่อไม่ให้อาการกำเริบและยานี้ไม่มีทางแก้ยิ่งตอนนี้แคว้นเจียงแพ้แล้วรัชทายาทก็ขู่ว่านางอย่าได้คิดจะกลับไปต้องทำงานรับใช้ตัวเองที่นี่ก่อนจะยื่นใบสั่งฆ่าพระเอกให้ที่พระเอกได้ขึ้นเป็นหัวหน้าขันทีทุกวันนี้เพราะครั้งหนึ่งพระเอกเคยเสี่ยงตายบุกไปแคว้นเจียงตามหาโบฮิมะมาให้ฮ่องเต้ก็เลยไว้ใจพระเอกมากแต่รัชทายาทเกลียดพระเอกสุดๆเปรยว่าสกุลเผยในปรโลกคงรอพระเอกกันอยู่จะได้ส่งไปพบหน้าครอบครัวยังไงเล่านางเอกนั่งเย็บถุงอุ่นมือให้พระเอกจนนิ้วพรุนไปหมดเพื่อนก็มาแซวว่าชอบพระเอกหรือเปล่าแกจนนางเอกตาโตรีบบอกว่าไม่นางมีแต่ซาบซึ้งบุญคุณเท่านั้นแล้วพระเอกก็เดินมาได้ยินเข้าพอดีโถพระเอกตาเศร้าเลยนะคืนนั้นพระเอกเอาผ้าเช็ดหน้านางเอกออกมาดูคิดถึงที่นางพูดวันนี้แถมตัวเองยังมีฐานะขันทีก็ให้อะไรนางเอกไม่ได้แป๊บเดียวนางเอกวิ่งมาเรียกเสียงดังท่าทางดีใจแต่พระเอกอารมณ์ไม่ดีขั้นสุดนางเอกอมยิ้มเอาถุงอุ่นมือส่งให้บ่นว่านางตั้งใจทำจนมือพรุนไปหมดแล้วนางตั้งใจทำเพราะอยากตอบแทนที่พระเอกดูแลนางบ้างถึงพระเอกจะอยากให้นางไปแต่อย่างน้อยนางทำสิ่งนี้ให้ก็คงช่วยพระเอกในวันที่เกิดพิษหนาวขึ้นมาบ้างแล้วก็เหม่อมองพระจันทร์บอกนางมีเรื่องสำคัญต้องทำที่เมืองหลวงนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะอยู่หรือตายพระเอกฟังแล้วพูดเบาๆว่าจะเก็บถุงอุ่นมือนี้ไว้อย่างดีแต่ในใจมุ่งมั่นว่าจะปกป้องนางเอกให้ได้นางเอกไม่รู้เรื่องอะไรก็ฟังแล้วอมยิ้มใหญ่ชิงเฉิงแอบบุกเข้าจวนพระเอกแต่พอเห็นว่านางเอกก็อยู่ที่นี่ก็เลยไม่ลงมือแล้วก็แกล้งเชือดแขนตัวเองมีแผลกลับมาแทนกลับมาก็มารายงานว่านางแพ้พระเอกมาแก้ตัวว่าเพราะนางถูกพิษมานานปีวรยุทธ์ก็เลยด้อยลงรัชทายาทสายตาคมกริบพูดว่าทางนั้นก็หวังว่าพระเอกอย่าได้มาเป็นศัตรูของตัวเองในอนาคตก็แล้วกันพระเอกค่อยๆนั่งบทผงทุบด้วยตัวเองตั้งใจจะตอบแทนที่นางเอกเคยช่วยชีวิตไว้โอ้โหพระเอกดีมากนางเอกกลับมาทำท่าฮึบให้ชิงเฉิงดูบอกพร้อมแล้วที่ใจเป็นนักฆ่าแต่ชิงเฉิงยิ้มหวานท่าทางยั่วยวนบอกว่าผู้หญิงเรากันเป็นนักฆ่าคือใช้ความสวยหลอกให้คนตายใจนางเอกก็โวยทันทีว่านางเป็นองค์หญิงนะชิงเฉิงเปลี่ยนท่าทีเลยบอกว่าถ้าดูถูกกันก็ไม่ต้องมาที่นี่หอพันการุณก็รู้จักแต่วิธีตำๆแบบนี้แหละกลับแคว้นเจียงไปดูซากศพกับวิญญาณคนที่ตายไปเอาแล้วกันนางเอกน้ำตาคลอบอกว่าถ้าไม่แก้แค้นจะกลับไปสู้หน้าแคว้นเจียงได้ยังไงบอกว่านางพร้อมแล้วนางจะเรียนทุกอย่างชิงเฉิงเดินมาเชยคางนางเอกบอกว่าเมื่อไหร่ที่ผู้คนเมาไม้แล้วเห็นนางเอกก็ทนไม่ได้หลงรักนั่นแหละคืออาวุธที่แท้จริงแล้วชิงเฉิงก็เอาชุดสาวสวยมาให้นางเอกลองสอนท่าทางการเดินแบบสาวเซ็กซี่ให้แต่นางเอกคือกระโปโลมากทำท่าเหมือนหุ่นยนต์จนสะดุดขาตัวเองล้มชิงเฉิงทนไม่ไหวลุกมาทำท่าให้ดูซึ่งก็อ่อนช้อยสวยงามสุดๆสอนกระทั่งว่าวิธีการยิ้มการทิ้งสายตาแต่นางเอกทำท่าแล้วเหมือนตัวร้ายมากกว่าสาวงามแต่ละขั้นตอนผ่านไปอย่างยากเย็นจนนางเอกโคตรจะท้อชิงเฉิงสอนว่าจะฆ่าผู้ชายก็ต้องเข้าใจพวกนั้นก่อนแคว้นเจียงล่มสลายไม่ใช่เพราะเต้แต่ยังมีพวกแม่ทัพอีกกระซิบบอกนางเอกว่าพวกนั้นจะทนเสน่ห์สาวงามได้ยังไงส่วนความสามารถกลับไปค่อยๆฝึกเอานางเอกก็เลยปิ๊งกะจะเอาทุกอย่างไปฝึกกับพระเอกที่จวนนั่นแต่ไม่ว่าจะเอาใจพระเอกยังไงนางเอกก็เฟลทุกอย่างรินชาก็ร้อนมือทำกับข้าวก็ย่างไก่ไหม้ดีที่พระเอกหลบไปหลบมาทันตลอดก็เลยไม่บาดเจ็บสุดท้ายพระเอกขำบอกว่าจะหาคนมาช่วยงานนางเอกให้นะไม่ต้องกลัวถูกไล่ไปแค่จะหาลูกไม้ลูกมือนางเอกดีใจมากรีบทุบหลังทุบไหล่พระเอกเอาใจจนพระเอกรีบต้อนนางเอกออกไปจากห้องนางเอกก็เลยยืนบ่นอยู่หน้าประตูว่าทำไมล่อลวงผู้ชายมันยากอย่างงี้แล้วเมื่อไหร่จะถึงตานางได้แก้แค้นจนพระเอกชักงงว่าที่หอพันการุณเขาสอนอะไรเนี่ยวันต่อมานางเอกยืนเต้นอยู่ใต้ต้นไม้ทำท่าเลื้อยไปมาชวนพระเอกไปกินข้าวจนพระเอกมองบนโยนเสื้อคลุมให้บอกให้นางไปหาหมอบ้างนะนางเอกมาบ่นให้ชิงเฉิงฟังว่าไม่เวิร์กเลยเนี่ยทำยังไงพระเอกก็ไม่แคร์แต่ชิงเฉิงปลายตามองบอกว่าที่พระเอกทำไม่สนแต่ยังไม่ไล่นางไปก็แปลว่าแค่นั่นแหละดูท่าแล้วต้องสอนวิชากำยานให้ด้วยกลิ่นพวกนี้จะช่วยเพิ่มความปรารถนาหลงไหลนางเอกฟังจนตาค้างปริบๆแล้วก็ทำท่ากระลิ้มกระเหลี่ยวันต่อมาพระเอกเข้าห้องนอนมาได้กลิ่น
ทูบก็รู้ทันทีว่ามีคนเล่นตุกติกกับกลิ่นกำยานหอมพอได้ยินเสียงนางเอกเข้ามาก็เลยแกล้งทำเป็นหลับตอนแรกนางเอกดีใจนึกว่าได้ผลแล้วที่ไหนได้พระเอกลุกมาสอนเป็นฉากๆว่านางเอกผสมสูตรผิดจนตัวยาตีกันไม่ได้ผลสักนิดโธ่ลูกสาวนางเอกเซ็งบ่นว่าทำไมนางเรียนอะไรก็ไม่ได้ดีเลยสักอย่างพระเอกก็เลยบอกว่าไม่ต้องไปหาคนอื่นแล้วเดี๋ยวสอนให้เองแล้วพระเอกก็ค่อยๆสอนนางทีละขั้นตอนแต่ว่าน้องเป็นคนมือไม้หนักมากพระเอกก็ยังอดทนอย่างตั้งใจคืนนั้นนางเอกจุดกำยานสงบใจแต่พอดมกลิ่นไปแล้วกลับทำท่าเคลิ้มเห็นพระเอกนั่งอ่านหนังสืออยู่ข้างๆก็เดินมาล้มใส่เขาเฉยจนพระเอกอึ้งทำหนังสือหลุดมือก่อนจะรู้แล้วว่านางเอกใส่ตัวยาเกินจนกลายเป็นให้ผลตรงกันข้ามนางเอกมองพระเอกหน้าแดงตาหวานบ่นว่าร้อนแล้วพยายามถอดเสื้อตัวนอกออกทั้งสองคนคือใกล้กันมากพระเอกใส่ใจสุดๆไม่ปล่อยนางเอกกลับห้องเพราะฤทธิ์ยายังอยู่กลัวจะโดนคนเอาเปรียบก็เลยดูแลนางเอกเองชิงเฉิงพานางเอกไปฝึกบาลานซ์ในป่านางเอกอุ้มไหไปก็บ่นไปชิงเฉิงแจกแจงละเอียดยิบว่าต่อไปฝึกพลังปราณดาบธนูยาพิษแล้วก็ฝึกจิตจนนางเอกถามว่าฝึกจิตคืออะไรชิงเฉิงบอกปัดว่าต่อไปเดี๋ยวก็รู้เองตอนนี้สควอต500 ครั้งก่อนฮะนางเอกคือยกได้2 ทีก็ร่วงแล้วบอกขอพักก่อนโถน่าสงสารจู่ๆชิงเฉิงก็รู้สึกแปลกบอกนางเอกว่าวันนี้ให้พอแค่นี้แล้วก็รีบกลับเลยนางเอกเอาดาบมาแอบฝึกเองคนเดียวแบบมุ่งมั่นมากแต่ก็ล้มตลอดส่วนพระเอกก็เดินกอดอกมายืนมองชิงเฉิงอยู่กับราชทายาทที่มาหอพันการุณเอารายชื่อคนที่ต้องการฆ่ามาให้อีกแล้วในนั้นเป็นคนของพระเอกที่เพิ่งถูกแต่งตั้งใหม่ทั้งหมดแม่มันก็หาเรื่องพระเอกทุกทางกะให้ตำแหน่งพวกนี้ว่างซะจะได้เอาคนของตัวเองเสียบเข้าไปสายตาคือโรคจิตสุดๆพระเอกถือขนมกล่องใหญ่มาให้นางเอกตาโตตะเกือบล้มเพราะปวดแขนพระเอกเอากล่องขนมไปวางแล้วก็จัดกระดูกให้จนนางเอกร้องจากกล่องขนมนี่ก็มีแต่อาหารดังจากแต่ละแคว้นนางเอกกินแล้วกลับน้ำตาคลอสงสัยจะคิดถึงบ้านจนพระเอกแอบยิ้มกลางดึกชิงเฉิงบุกไปฆ่าคนตามคำสั่งตายไป3แหมสวยประหารมากแล้วทุกคนก็เหลือแผลเป็นเหมือนกันหมดพระเอกได้ข่าวแล้วทำใส่ตาคมเลยเพราะทั้ง3คนนี้เป็นคนของตัวเองแล้วก็กำลังทำคดีเกี่ยวกับการทุจริตพระเอกสั่งลูกน้องให้ไปเริ่มสืบจากแม่ทัพชาวตั๋วก่อนจะคิดว่าคนต่อไปน่าจะเป็นแม่ทัพหลี่ตอนนี้นางเอกก็ฝึกจนวิชาดาบคล่องแคล่วขึ้นมากในระยะเวลาสั้นๆพอชิงเฉิงชมก็รีบถามเลยว่าไปฆ่าฮองเตตาโจได้ยังแต่ชิงเฉิงบอกว่าไม่รีบให้ไปเก็บแม่ทัพก่อนเพราะพวกนั้นก่อสงครามอย่างกระหายเลือดจนชาวบ้านเดือดร้อนไปทั่วบอกให้นางเอกไปทดสอบฝีมือซะแล้วก็ยื่นรายชื่อให้สอนด้วยว่าให้พวกนั้นชมชอบนางเอกแล้วค่อยฆ่าทิ้งนางเอกก็แฝงตัวมาเป็นสาวรินเหล้าให้แม่ทัพแล้วก็ใช้ความงามล่อลวงแต่แม่ทัพจับได้คว้าคอนางเอกมาขู่ถามว่าใครสั่งมาจังหวะที่ลงมือกันนางเอกก็เก่งไม่เบาสู้แม่ทัพได้ด้วยเว้ยตอนสุดท้ายนางเอกแพ้เกือบโดนฆ่าแต่ได้พระเอกที่แอบตามมาช่วยใช้อาวุธลับนางเอกก็เลยพลิกไปฆ่าแม่ทัพตายด้วยมือเปล่าก่อนจะหนีแต่ระหว่างทางก็ดันทำผ้าเช็ดหน้าร่วงไว้แล้วพระเอกเก็บได้คืนนั้นพระเอกมาถามนางเอกที่บ้านว่าวันนี้ไปไหนมาต่อไปนี้ถ้าไม่มีคำสั่งห้ามนางออกไปข้างนอกเด็ดขาดที่จริงพระเอกเป็นห่วงเพราะถ้านางเอกยังเดินทางดีต่อไปต้องมีอันตรายแน่แต่นางเอกไม่ยอมจ้าบอกว่ามีเพื่อนอยู่ข้างนอกนางออกไปอยู่กับเพื่อนก็ได้พระเอกก็จับข้อมือทวงสัญญาที่นางเอกพูดไว้วันแรกว่าจะถวายชีวิตอยู่ที่นี่วันนี้ก็อยากคิดจะจากไปแล้วดึงตัวนางเอกมาจูบเลยวายนางเอกตกใจจนตาโตส่วนพระเอกพูดหน้าตายว่าอะไรที่ตัวเองตัดสินใจแล้วไม่มีวันเปลี่ยนนับจากวันนี้นางเอกเป็นผู้หญิงของตัวเองในใจไม่มีสิทธิ์มีคนอื่นอีกแล้วพี่เขาหึงนางเอกโวยว่าเห็นนางเป็นสิ่งของหรือไงพระเอกก็ไม่สนบอกว่าเลือกแล้วว่าให้นางเอกเป็นคนของตัวเองเท่านั้นจนนางเอกหนีไปเลยวันต่อมา2 สาวใช้ที่พระเอกรับเข้ามาใหม่ทำอาหารมาเสิร์ฟมากมายจนนางเอกกินอย่างมีความสุขพระเอกจำได้ด้วยนะว่านางเอกชอบอะไรบ้างหันไปบอกนางเอกว่าสำหรับว่าที่ภรรยาในอนาคตตัวเองทำให้ได้ทั้งนั้นแหละพอนางเอกไม่เอาด้วยก็ดึงแขนมาขู่เขาอีกว่าเรื่องที่นางคิดไม่มีความหมายเพราะเรื่องนี้ตัวเองตัดสินใจไปแล้วก่อนจะเล่าว่าฮองเต้กำลังจะกลับมาเมืองหลวงพอเต้กลับมาถึงวังพระเอกก็เข้าไปรายงานเรื่องเคสทุจริตที่เต้ให้ตรวจสอบว่าเรื่องนี้เกี่ยวพันไปถึงเจ้าหน้าที่มากมายรวมถึงเงินที่ถูกยักยอกเต้โกรธมากสั่งให้สืบถึงต้นตอให้ได้รัชทายาทรีบใช้โอกาสนี้แย่งงานมาทำเองบอกว่าพระเอกสืบมาครึ่งปีแล้วอยากจะช่วยแบ่งเบาพระเอกก็สวนทันทีว่าตัวเองจะสืบให้ถึงที่สุดไม่สนหน้าไหนทั้งนั้นเต้เลยให้พระเอกกับองค์ชาย3เป็นคนจัดการต่อไปไม่ฟังที่รัชทายาททักท้วงแถมยังสั่งให้ไปฝึกในกองทัพจะได้เข้าใจเรื่องการทหารทั้งหมดไม่นานพระเอกก็เจอแม่ทัพชาวตั๋วผูกคอตายพร้อมเงินและจดหมายในมือพระเอกรู้ตัวทันทีว่าโดนจัดฉากแล้วจ้าท
ำให้เต้ของขึ้นด่าพระเอกกับองค์ชาย3เพราะจดหมายลายมือแม่ทัพเป็นของจริงแล้วก็บอกว่าทั้งหมดนี้โดนพระเอกบังคับองค์ชาย3คุกเข่าคำนับบอกตัวเองบริสุทธิ์และพร้อมให้ตรวจสอบส่วนพระเอกรายงานว่าศพแม่ทัพมีรอยประหลาดอยู่ที่คอเหมือนถูกฆ่าตายแล้วจัดฉากลายมือก็ไม่เข้มแข็งเหมือนปกติเต้ก็ยังเสียงเข้มถามว่าเงินแสนตำลึงล่ะพระเอกบอกว่าเงินนั้นเป็นของคนร้ายที่พยายามทำให้ทุกอย่างสมจริงแล้วขอเวลาเดือนนึงหาตัวคนผิดพร้อมเงินที่หายไปถ้าไม่ได้จะขอรับโทษเองเต้ก็เลยอนุญาตแล้วสั่งให้เลื่อนงานแต่งออกไปเพื่อโฟกัสกับงานนี้ส่วนองค์ชาย3โดนกักบริเวณพอทั้งคู่ออกมาองค์ชาย3โกรธมากที่รัชทายาทวางแผนทั้งหมดโดยไม่สนใจคนบริสุทธิ์สักนิดพระเอกบอกว่าโกรธไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะพวกเราไม่มีหลักฐานเพียงพอทำได้แค่ปล่อยไปก่อนยิ่งมันได้ใจพวกเราก็ยิ่งมีโอกาสเย็นนั้นนางเอกเอาเหล้ามาเสิร์ฟพระเอกถึงโต๊ะบอกว่าพระเอกหน้าดำคล้ำเครียดเกินไปแล้วมาดื่มลืมความทุกข์กันดีกว่าพระเอกงงว่ามาไม้ไหนแต่ก็ยอมดื่มด้วยนางเอกนะกะวางยาแน่ๆแต่กว่าพระเอกจะรู้ตัวก็สลบไปแล้วนางเอกรีบวิ่งไปขโมยเอาป้ายกับเสื้อคลุมพระเอกออกไปบอกว่าแล้วจะเอากลับมาคืนดึกคืนนั้นนางเอกรอบเข้าวังแต่ด้านลืมเอาแผนที่ไปก็เลยคอตกกลับมาไหวไหมเนี่ยนางเอกกำลังเอาของมาคืนที่แต่ถูกคนปิดปากจากข้างหลังตอนนั้นรัชทายาทก็พาคนมาบุกโจรพระเอกเช่นกันแล้วก็ล้อมโจรไว้ทั้งหมดเพราะรู้แล้วว่ามีมือสังหารหลบมาอยู่ที่นี่คนที่ช่วยนางเอกไว้คือพระเอกนี่เองจ้ะแต่พระเอกก็ไม่พูดว่ารู้ว่านางเอกเข้าวังแค่ถามว่าไปไหนมาข้างหูนางเอกรีบบอกว่าไปเดินเล่นแล้วจะหนีแต่พระเอกจับตัวไว้ถามว่ากลัวแล้วหรอนางเอกก็รีบสะบัดหลุดแล้วก็เพ่นเลยพอนางเอกกลับเข้าห้องก็ไม่เข้าใจตัวเองว่าจะเลิกลักทำไมก่อนเช้าวันต่อมารัชทายาทเข้ามาลองเชิงพระเอกบอกว่าเมื่อคืนมีมือสังหารตัวเองตามรอยมาถึงนี่สงสัยว่าพระเอกจะรู้เรื่องหรือเปล่านะฝ่ายพระเอกก็จ้องตาสวนเลยจ้าบอกว่าเชิญคนได้เลยแต่ถามว่าเห็นหน้ามือสังหารไหมมีใครบาดเจ็บหรือเปล่าถ้าเกิดจับมือสังหารแล้วจะแน่ใจได้ยังไงว่าเป็นคนเดียวกันแต่ไม่ต้องห่วงคนเลยจ้ะเอาไว้พระเอกจะไปอธิบายกับเต้เองจนรัชทายาทต้องยอมถอยคนแค่รอบนอกจวนแทนในมือพระเอกถือถุงอุ่นที่นางเอกทำไว้ให้ตลอดไม่ห่างเลยจ้าส่วนนางเอกโดนเสี่ยวจินห้ามออกจากห้องเพราะพระเอกสั่งไว้ที่จริงนางเอกกลัวว่าจะทำให้ทุกคนลำบากแต่พอจะออกไปพระเอกก็มาขวางถามว่าไม่รู้จริงๆหรอว่าข้างนอกวิกฤตขนาดไหนเมื่อไหร่นางเอกจะรู้จักหนักเบาแต่ในใจก็เอาแต่คิดว่านางเอกไม่ยอมไว้ใจเลยออกไปเสี่ยงอันตรายตามลำพังแทนที่จะเปิดใจพูดกับตัวเองพอนางเอกจะหนีพระเอกก็อุ้มนางเอกตัวลอยแล้วเอาไปขังไว้ในห้องลับนางเอกตกใจคิดว่าจะโดนลวนลามถามว่าจะทำอะไรกันแน่พระเอกก็ก้มลงมาจ้องหน้าใกล้ๆพูดว่าถ้าตัวเองทำอะไรล้ำเส้นไปแล้วนางเอกจะทำอะไรได้นางเอกเปลี่ยนมุกมาเป็นอ้อนตาโตแทนแต่พระเอกไม่ลงกลสั่งให้นางเอกสำนึกตัวเองอยู่ที่นี่แหละคิดได้เมื่อไหร่ค่อยคุยกันก่อนจะขังนางเอกไว้ด้านรัชทายาทก็ไม่ยอมไปง่ายๆพระเอกแกล้งพูดว่าที่มาตามหามือสังหารบางคนอาจจะคิดว่ามาตามตื้อตัวเองก็ได้นะแต่รัชทายาทไม่สนใจยิ้มเย็นบอกว่าตั้งแต่รับหน้าที่ดูแลกองทัพความปลอดภัยในเมืองหลวงก็เป็นหน้าที่ตัวเองเช่นกันก็เลยต้องดูแลใกล้ชิดยังไงล่ะแหมรู้ทันกันทุกดอกและ2คนนี้รัชทายาทมันน่าคิดว่าพระเอกก็แค่ขันทีจะหยิ่งแค่ไหนวันหนึ่งก็ต้องหมอบคลานให้หลังตัวเองขึ้นตำแหน่งคืนนั้นพระเอกทำงานหนักจนดึกแต่เพิ่งนึกถึงนางเอกได้ก็รีบมาดูจนคนสนิทงงว่าพระเอกไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนพระเอกเอาข้าวมาให้แต่นางเอกทั้งกอดทั้งอ้อนทั้งร้องไห้ทั้งทำตาโตขอร้องให้ปล่อยนางไปพระเอกไม่ยอมก็กัดแขนเขาซะเลยไม่ว่าไม้ไหนพระเอกก็ไม่ยอมปล่อยนางเอกออกไปทั้งนั้นแต่พระเอกเดินมานั่งข้างๆบอกให้พูดความจริงออกมาว่าไปไหนมาคืนนั้นถ้าพูดแล้วจะยอมปล่อยแต่นางเอกก็ยังยืนยันคำเดิมพระเอกก็เลยขังนางเอกไว้อีกหลายวันเลยจ้า2 วันต่อมาพระเอกออกไปทำงานข้างนอกนางเอกก็ดื้อไม่ยอมกินอะไรเลยจนเสี่ยวจินทนไม่ไหวมาขอร้องแทนพระเอกตกใจเข้ามาดูในห้องถึงเพิ่งรู้ว่านางเอกไข้ขึ้นนางเอกละเมอถึงพ่อแม่พูดว่าจะแก้แค้นก่อนกลับไปกราบหลุมศพแต่การอยู่ที่นี่ก็ยากเย็นเหลือเกินพระเอกค่อยๆประคองนางไว้คิดว่านางเอกมีปมขนาดนี้คงไม่เปิดใจให้คนตาโจงง่ายๆพระเอกเริ่มรู้สึกผิดที่บังคับนางนะแล้วก็กอดนางเอกไว้เบาๆพระเอกพานางเอกออกมาเช็ดตัวแล้วก็เรียกหมอหลวงมาตรวจแต่ไม่ยอมรับแขกใดๆที่จริงพระเอกขังนางไว้เพราะกลัวจะมีอันตรายตอนที่ตัวเองไม่อยู่ตอนนี้ต้องหาทางให้รัชทายาทถอนกำลังทหารไปไม่งั้นถ้าหมอหลวงมาต้องโดนสงสัยแน่ดารัชทายาทก็สงสัยทันทีเลยเพราะว่าพระเอกไม่เคยป่วยแถมยังบอกว่าจะไปเยี่ยมด้วยตัวเองแต่พระเอกเดินมาจิกด่าว่าถ้าไม่ใช่พอรัชทายาทตัวเองก็คงไม่บาดเจ็บคือพระเอกเอาดาบนางเอกมาฟันต้นแขนตัวเองเป็นแผลแล้ว2 คนนี้ก็ด่ากันจนต้องเข้าวังไปให้เต้ตัดสิน
พระเอกรายงานว่ามือสังหารสงสัยโดนรัชทายาทกดดันหลายวันจนหาช่องหนีด้วยการทำร้ายพระเอกรัชทายาทยังหาเรื่องว่าแล้วหน้าตาเป็นยังไงหนีไปทางไหนก็โดนเต้ด่าว่าไปดูแลหลายวันจับอะไรก็ไม่ได้ยังทำพระเอกต้องบาดเจ็บอีกเต้โกรธจนรัชทายาทต้องรีบคุกเข่าเต้สั่งให้ถอนกำลังเดี๋ยวนี้ห้ามรบกวนพระเอกแหมสะใจว่ะแต่พอออกมามันก็ยังยิ้มร้ายคิดว่าดูถูกพระเอกเกินไปสินะพอกลับมาพระเอกก็ป้อนยาให้แต่นางเอกไม่รู้สึกตัวพระเอกก็เลยต้องใช้ปากป้อนยาให้ด้วยตัวเองแหมฉากจูบบังคับแล้วพระเอกก็ดูแลนางเอกอย่างดีท่าทางเป็นห่วงมากนั่งเฝ้าไม่ยอมไปไหนเช้าวันต่อมานางเอกฟื้นมาเห็นพระเอกนั่งหลับอยู่ข้างๆก็เพิ่งนึกได้ว่าพระเอกดูแลนางยังไงแต่ก็ยังคิดว่าในเมื่อทำนางป่วยมาดูแลก็สมควรแล้วก่อนจะแกล้งหลับต่อส่วนพระเอกสลึมสลือมาดูอาการนางเอกแล้วก็กลับไปเฝ้าเหมือนเดิมในที่สุดนางเอกก็หายแล้วก็ไปบ่นกับเสี่ยวจินว่าเหนื่อยที่ต้องแกล้งหลับจนเสี่ยวจินบ่นว่าพระเอกดูแลนางเอกจนเหนื่อยไปหมดแล้วทั้งต้มยาเองป้อนยาให้เองใส่ใจมากเล่าว่าที่ขังนางเอกไว้ก็น่าจะมีเหตุผลปะเพราะ 2-3 วันมาเนี่ยมีทหารป้วนเปี้ยนเฝ้าจวนอยู่ข้างนอกตลอดเลยบอกมาตามหาพวกมือสังหารนางเอกอึ้งคิดว่าต้องเป็นเพราะเรื่องที่นางทำไปแน่ๆแต่ตอนนั้นพระเอกสลบอยู่นี่นาแล้วจะรู้ได้ยังไงว่านางไปทำอะไรก่อนพระเอกโผล่เข้ามาพอดีนางเอกรีบวางขนมที่กินค้างไว้แล้วแกล้งหลับต่อพระเอกเข้ามาดูก็รู้แล้วว่านางเอกยังไม่หลับซะหน่อยนางเอกหัวเราะแหะแต่พระเอกไม่ได้มาเอาเรื่องแค่มาดูว่าหายไข้หรือยังนางเอกเขินแล้วนะพระเอกก็ยังเอามือมาจับหน้าถามว่าไม่มีไข้แล้วทำไมถึงหน้าแดงนี่นางเอกยิ่งร้อนรนเสี่ยวจินรายงานว่ารัชทายาทมาหาพระเอกก็หันไปจ้องหน้านางเอกสั่งให้ทำตัวดีๆอยู่ในห้องไม่งั้นจะจับขังอีกก่อนจะเช็ดขนมที่มุมปากให้ทำเอานางเอกใจเต้นแต่พอพระเอกไปก็ชักงงว่าพระเอกเป็นแค่องครักษ์ธรรมดาทำไมรัชทายาทถึงโผล่มาล่ะหรือเพราะนางที่ไปก่อเรื่องวันก่อนก็เลยแวบตามออกไปดูรัชทายาทหาเรื่องทวงแค้นที่โดนพระเอกทำให้อับอายต่อหน้าเต้ก็เลยบังคับใช้กฎเรื่องการตรวจร่างกายขันทีเพราะพิธีนี้ปกติพระเอกไม่ต้องโดนเนื่องจากตำแหน่งสูงแล้วเจ้ากงที่เป็นคนตรวจนี่ตัวสั่นงันงกเพราะไม่กล้าล่วงเกินใครตั้งนานรัชทายาทประกาศว่าใครๆก็รู้ดีว่าพระเอกโดนตอนมาเป็นขันทีตอนอายุ14แต่พระเอกไม่สะทกสถานสั่งให้มาตรวจได้เลยแน่นอนว่าเจ้ากงไม่กล้าตรวจจริงเลยแค่ทำพอเป็นพิธีแล้วออกไปบอกรัชทายาทว่าปกติทุกอย่างรัชทายาทก็พูดเสียงดังเลยว่าบอกแล้วไงว่าพระเอกไม่ใช่ชายแท้อ้าวที่จริงมันกะทำให้พระเอกอับอายนางเอกถึงกับอึ้งหลังจากได้ยินทุกคนคุยกันส่วนพระเอกกำหมัดแน่นแล้วส่งแขกนางเอกกลับมาสับสนหนักมากเพราะพระเอกหล่อขนาดนั้นจะเป็นขันทีได้ยังไงแล้วก็ด่าตัวเองที่ดันผิดหวังซะนี่วันต่อมาไม่ว่าเสี่ยวจินหรือพระเอกจะพูดอะไรนางเอกก็นอยมโนไปเรื่องขันทีทุกทีในใจคิดแต่เสียดายที่พระเอกหล่อขนาดนี้แต่เป็นขันทีแล้วพูดอะไรก็จะพยายามปลอบใจพระเอกว่าทุกอย่างเป็นไปได้ชีวิตยังมีหวังต้องสู้ๆนะจนพระเอกงงแต่พอเจอพระเอกตอนกำลังเปลี่ยนชุดก็ใจเต้นจนต้องหลบไปอีกคือนางเอกสับสนไปหมดแล้วชิงเฉิงที่เจอนางเอกนั่งหงอยก็ยังดูออกถามว่าเป็นอะไรนางเอกก็เลยอมแอมถามว่ามียาแบบอย่างว่าไหมชิงเฉิงฟังนางเอกกระซิบถามแล้วก็ขำบอกว่าเป็นขันทีเราจะแก้ไขได้ยังไงเหล่มองนางเอกที่ยังเป็นสาวบริสุทธิ์ไม่แต่งงานว่าทำไมสนใจเรื่องนี้นางเอกก็เลยบอกปัดถามถึงยารักษาแผลภายนอกบอกว่าจะเอาไปฝากเพื่อนวันนั้นมีคนแอบสะกดรอยตามนางเอกอยู่ด้วยไม่นานรัชทายาทก็มาหาชิงเฉิงถามว่าเข้าใกล้องค์ชาย3ได้หรือยังนางก็บอกว่าใกล้แล้วชิงเฉิงแฝงตัวเป็นนักดนตรีเล่นผีผาเข้าหาองค์ชาย3แน่นอนว่าตกหนุ่มน้อยไปได้จริงๆมีคนมารายงานอะไรบางอย่างรัชทายาทก็หน้าเปลี่ยนคว้าข้อมือชิงเฉิงถามว่าผู้หญิงที่อยู่ในจวนพระเอกเป็นใครชิงเฉิงบอกว่านางเอกก็คือองค์หญิงของแคว้นเจียงรัชทายาทตาวาวคิดว่าถ้าตัวเองเอาตัวนางเอกไปให้เต้ได้ต้องได้ความดีความชอบแน่ๆแต่ชิงเฉิงก็พูดเนียนๆว่าใครจะไปเชื่อแถมพระเอกกล้าเก็บนางเอกไว้ก็ต้องป้องกันแน่นหนาแน่นอนเก็บนางไว้ใช้งานดีกว่าเพราะตอนนี้นางเอกถูกนางควบคุม 100% แล้วในเมื่อพระเอกมีใจก็ใช้นางเอกนี่แหละทำลายพระเอกรัชทายาทยิ้มร้ายด่าว่าตลกจริงที่ขันทีจะไปชอบองค์หญิงตกอับนางเอกแอบเอาของมาวางในห้องพระเอกแต่ว่าโดนจับได้ พระเอกก็บอกว่าออกไปสืบเรื่องคดียักยอกมาแต่ยังไม่มีหลักฐานเตงให้เวลา1 เดือนตามหาเงิน5 ล้านตำลึงที่หายไปนางเอกตาโตบอกโอ้ยเงินมากขนาดนั้นนางก็ไม่มีที่ซ่อนเช่นกันพระเอกถอนหายใจว่านั่นสิแล้วก้มลงมากระซิบบอกนางเอกใกล้ๆว่าจะออกไปทำงานต่อแล้วนะก่อนจะยิ้มให้นางเอกเคลิ้มก่อนจะรีบด่าตัวเองที่เพ้อไปกับพระเอกอีกแล้วพระเอกออกไปสั่งคนให้คอยจับตาดูรัชทายาทไว้ให้
ดีส่วนรัชทายาทก็คุยกับอ๋องเจิ้นเป่ยว่าพระเอกได้ดิบได้ดีเต้ให้คุณค่าเพราะช่วยชีวิตเต้ไว้หลายครั้งแต่มันก็บอกว่าถ้าพระเอกคิดจะพลิกคดีสกุลเผยก็ยากเพราะเต้ก็รู้ดีว่าตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นแล้วสองคนนี้ก็วางแผนเก็บพระเอกลงซะเพราะอำนาจพระเอกชักจะมากเกินไปแล้ววันต่อมาพระเอกนั่งทำแผลที่แขนลูกน้องก็รายงานว่าส่งคนไปสะกดรอยทุกที่ของรัชทายาทแล้วแต่ได้ข่าวว่าจวนอ๋องเจิ้นเป่ยมีการเพิ่มกำลังคนกระทันหันพระเอกก็สั่งให้ตามสืบต่อเพิ่มแต่ยังไงก็ห้ามหลุดฝั่งรัชทายาทชิงเฉิงได้รับคำสั่งให้สังหารอ๋องเจิ้นเป่ยนางเอกก็มาหาเพราะชิงเฉิงสั่งให้นางไปทำงานนี้นี่คือแม่ทัพใหญ่ของต้าโจวที่บุกไปฆ่าคนมากมายที่แคว้นเจียงน้องคือไม่กลัวเลยมีแต่อยากแก้แค้นชิงเฉิงบอกว่าจะไปเป็นกำลังเสริมให้แต่ก็เตือนนางเอกว่าถ้ามีอันตรายให้ถอนกำลังทันทีที่จริงตอนแรกชิงเฉิงบอกให้นางเอกเงียบไว้ก่อนแต่ก็เปลี่ยนใจมาบอกให้ลงมืองานนี้คืนนั้นเสี่ยวจินรายงานว่านางเอกไปจวนอ๋องเจิ้นเป่ยนึกได้ว่าคืนนี้มีการเพิ่มกำลังคนที่นั่นแสดงว่างานนี้คนที่โดนเล็งคือพระเอกและฝ่ายตรงข้ามอาจรู้ตัวตนนางเอกแล้วก็ได้แต่พระเอกก็ตัดสินใจจะไปทันทีองค์ชายสามรู้ข่าวก็บอกว่าไม่เห็นด้วยถ้าพวกนั้นรู้ตัวตนนางเอกแปลว่านี่คือกับดักแค่ให้พระเอกปล่อยเลยตามเลยบอกเต้ไปว่าไม่รู้ไม่เห็นเตือนว่าความพยายามหลายปีของพระเอกจะสูญเปล่านะแต่พระเอกส่วนว่าถ้าไม่มีนางเอกตัวเองก็ตายไปตั้งแต่3 ปีที่แล้วจะมาพูดเรื่องแก้แค้นให้ครอบครัวได้ยังไงถ้าตัวเองไม่ช่วยนางเอกก็ไม่ใช่คนบอกว่าถ้าองค์ชาย3ไม่ช่วยก็จะไปเององค์ชาย3ได้แต่ถอนหายใจถามว่าจะให้ช่วยยังไงนางเอกแฝงตัวเข้าไปเป็นนางรำที่งานเลี้ยงในจวนอ๋องเจิ้นเป่ยแต่ที่จริงนี่มันเป็นกับดักนางเอกทำไม่สำเร็จชิงเฉิงรีบสั่งให้นางเอกหนีไปรัชทายาทบุกมาแต่ถามหาพระเอกคำแรกตอนที่นางเอกกำลังตกใจพระเอกก็ใส่ผ้าปิดปากโผล่เข้ามาช่วยกระซิบบอกนางเอกว่าองค์ชาย3รออยู่ข้างนอกรัชทายาทยิงธนูใส่พระเอกที่ไหล่แต่พระเอกกับนางเอกก็ยังหนีไปได้รัชทายาทหันมาบีบคอชิงเฉิงด้วยความโกรธคิดว่านางทรยศแต่สุดท้ายก็ยอมปล่อยไปนางเอกกลับมาเห็นพระเอกเลือดไหลไม่หยุดก็ร้องไห้เอาแต่พูดว่าขอโทษแต่พระเอกก็ยังเล่นมุกตลกปลอบใจนางแล้วบอกว่าให้ยิ้มให้ก่อนถึงจะนอนหลับได้สุดท้ายก็บอกให้นางระวังตัวให้ดีต่อไปนี้แล้วก็เช็ดเลือดที่แก้มให้เบาๆโคตรละมุนนางเอกนั่งเฝ้าพระเอกทั้งคืนเช้ามาก็นั่งจ้องหน้าพระเอกด้วยความเป็นห่วงพอพระเอกฟื้นก็ดูแลป้อนยาแต่ก็ไม่สบตาถามว่าทำไมพระเอกไม่ถามอะไรนางบ้างเลยเรื่องเมื่อคืนแต่พระเอกพูดว่าถ้านางพร้อมเมื่อไหร่ก็คงเล่าเองนางเอกป้อนยาแล้วแต่เห็นพระเอกมีหนวดขึ้นก็แอบแปลกใจว่าทำไมคันทีถึงหนวดขึ้นได้เสี่ยวจินเอาจดหมายจากองค์ชาย3เข้ามาส่งองค์ชาย3เขียนมาบอกว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงในวังให้พระเอกเข้ามาช่วยด่วนพอพระเอกเข้าวังเต้ก็ถามถึงคดีคอร์รัปชันพระเอกรายงานว่ามีพยานแล้วซึ่งคนที่เข้ามาเป็นพยานก็คือชิงเฉิงที่จริงนี่เป็นแผนของรัชทายาทมันสั่งให้ชิงเฉิงตีสนิทองค์ชาย3บอกว่ามีหลักฐานว่ามันเป็นคนทำแต่พอถึงหน้าเต้ให้กลับคำว่าถูกพวกพระเอกทรมานให้ใส่ร้ายรัชทายาทขู่ว่าถ้าไม่ทำจะไม่ให้ยาแก้พิษแต่ที่ไหนได้พอชิงเฉิงปากพูดกลับแชร์ทุกอย่างออกมาซะงั้นเพราะนี่คือเรื่องที่ชิงเฉิงกับนางเอกพนันกันไว้ในเมื่อตัวตนนางเอกถูกเปิดเผยแล้วก็ลองดูว่าองค์ชาย3จะเป็นคนดีแค่ไหนแล้วพระเอกจะมีความรู้สึกให้นางมากพอไหมพระเอกยังรายงานเต้ว่าหาเงินที่หายไปเจอแล้วที่จวนของรัชทายาทนอกเมืองแต่มันคุกเข่าบอกว่าไม่จริงแล้วก็แอบส่งสายตาให้ขันทีในห้องที่แท้นี่ก็โดนพระเอกบลัฟไว้พระเอกให้คนตามรอยเพราะรู้ว่ามันต้องร้อนตัวจนเจอเงินในที่สุดรัชทายาทตาเหลือกรีบคุกเข่าขอร้องเต้ว่าผิดไปแล้วแต่เต้ท่าทางเสียใจมากสั่งถอดตำแหน่งริบทุกอย่างกักบริเวณจนรัชทายาทโกรธกำหมัดแน่นไม่กี่วันต่อมานางเอกมาช่วยคนที่จวนตักสมุนไพรที่พระเอกต้องใช้เพราะคิดว่านี่เป็นแค่เรื่องที่นางทำได้เล็กๆน้อยๆพระเอกรับลูกธนูแทนแถมยังช่วยนางจนเกือบตายมาตั้งหลายครั้งพระเอกเห็นเขาก็เอาเสื้อคลุมมาห่มให้ละมุนเหลือเกินเวลาพูดกับนางเอกทีเนี่ยนะเสียง2เสียง3แล้วพระเอกก็ออกไปข้างนอกนางเอกเกิดคิดขึ้นมาได้ว่าจะช่วยหาทางรักษาที่ต้นเหตุดีกว่าอย่างน้อยก็ต้องรู้ก่อนว่าพระเอกต้องกินยาเพราะอะไรท่าทางมุ่งมั่นสุดๆพระเอกมาหารัชทายาทที่นั่งดื่มเหล้าเมาอยู่ที่จวนพอมันเห็นก็ดูถูกพระเอกว่าถึงจะตกต่ำยังไงก็ยังดีกว่าพระเอกที่เป็นแค่ขันทีละโว้ยแต่พระเอกโหดกว่าเอาเข็มมาซัดใส่พูดชิวๆว่าคนข้างนอกถูกตัวเองจัดการหมดแล้วให้มันสารภาพเรื่องเกี่ยวกับสกุลเผยมาให้หมดไม่งั้นพระเอกจะใช้ทุกวิถีทางให้มันทรมานกว่านี้แน่
รัชทายาทเปิดปากว่าตอนที่พยายามจะหาพรรคพวกสร้างอำนาจลุงของมันนำเหนอให้แต่งกับสกุลเผยแต่โดนปฏิเสธปีที่เต้ทำสงครามกับต้าฉี่สกุลเผยก็ส่งคำร้องคัดค้านบอกว่านี้ไม่ใช่เวลาที่ควรทำสงครามลุงมันก็เลยสมคบกับแม่ทัพชาวตัวและคนอื่นๆใส่ร้ายว่าสกุลเผยสมคบคิดศัตรูเพื่อไม่ให้ส่งทหารไปก่อนจะหัวเราะเหมือนคนบ้าบอกที่เต้เชื่อง่ายๆก็เพราะว่าสกุลเผยมีอำนาจทางทหารมากไปทำให้เต้ไม่พอใจมานานแล้วนี่ก็เลยเป็นจังหวะที่เต้ได้กำจัดสกุลเผยทั้งตระกูลพอดีโว้ยถ้าไม่ใช่มีขุนนางหลายคนทัดทานพระเอกก็ไม่รอดหรอกมันแค่คิดไม่ถึงว่าวันหนึ่งพระเอกจะได้ดิบได้ดีถึงขั้นเป็นหัวหน้าขันทีแต่สักวันมันต้องกลับมามีอำนาจถึงวันนั้นพระเอกไม่มีทางรอดพระเอกแค้นมากเกือบฆ่ารัชทายาททิ้งแต่สุดท้ายก็เดินจากมาบอกว่าไม่จำเป็นต้องลงมือเองจะรอวันที่รัชทายาทเดินมาตกหลุมพรางของตัวเองแล้วก็จากไปพระเอกนั่งรถมาแล้วก็น้ำตาไหลด้วยความแค้นแต่ตอนที่กำลังเดินทางเข้าวังก็เห็นนางเอกที่เดินอยู่ในตลาดพระเอกก็เลยแอบลงจากรถมาสะกดรอยตามนางเอกไปเงียบๆชิงเฉิงทรมานเพราะฤทธิ์ยาองค์ชายสามเห็นก็เสียใจแต่ชิงเฉิงบอกว่านางถูกรัชทายาทควบคุมด้วยยาพิษมา5 ปีจนนางต้องกลายเป็นมือสังหารไร้มนุษยธรรมองค์ชายสามเลยบอกว่าจะส่งคนไปคุ้มกันหอพันการุณให้แล้วสัญญาในใจว่าจะตามหายาแก้พิษมาให้ได้แน่ๆพระเอกเดินมาเห็นองค์ชาย3เดินชนกับนางเอกก็มโนว่า2คนนี้ชอบกันนางหงิกเดินมาถามว่าชอบนางหรอองค์ชาย3นึกว่าพูดถึงชิงเฉิงก็ตอบว่าชอบแล้วก็แบบว่านางก็น่าจะมีใจเหมือนกันนะแค่นี้พระเอกก็หน้าบูดเดินหนีจนองค์ชาย3งงว่าจู่ๆเพื่อนมาสนใจชีวิตรักตัวเองทำไมแถมยังดูท่าทางโมโหด้วยพระเอกหงุดหงิดสุดๆพอนางเอกยกเหล้ามาให้ท่าทางตื่นเต้นก็เลยกะจะเช็คให้ได้ว่านางเอกรู้สึกยังไงนางเอกเอาเหล้ามาเทกินเป็นชาม2คนนี้กระดกเหล้ายิ่งกว่าดวลกันไม่นานนางเอกก็เมาก่อนพูดออกมาเองว่าอยากมอมเหล้าพระเอกจะดูว่าพระเอกเป็นขันทีหรือว่าผู้ชายพุ่งไปทำท่าจะถอดเสื้อเขาพระเอกจ้องตานางเอกถามว่าแล้วที่ชอบองค์ชาย3ล่ะแต่นางเอกงงว่าใครวะไม่รู้จักวันนี้นางเจอองค์ชาย3เพราะไปหาชิงเฉิงตั้งหากคือนางเอกหอบยาที่พระเอกกินไปให้ชิงเฉิงช่วยดูว่าพระเอกกินยาอะไรเป็นโรคอะไรชิงเฉิงดูแล้วบอกนี่มันยากดความเป็นชายนางเอกฟังแล้วตาปริบๆไม่ยอมบอกว่าใครกินยานี้พอพระเอกฟังแล้วขำนางเอกก็จิ้มอกพระเอกบอกนางอยากรู้นี่นาว่าพระเอกเป็นผู้ชายจริงหรือเปล่าคราวนี้พระเอกหันมาจ้องตาแล้วอุ้มนางเอกตัวลอยเข้าห้องบอกเดี๋ยวจะให้นางเอกได้รู้เองว่าตัวเองเป็นผู้ชายไหมแล้วก็จูบนางเอกเลยโอ้ยแกเขินแล้ว2คนนี้เขาก็เลยได้เข้าหออุ่นเตียงกันไปเลยค่ะรัชทายาทแอบมาหาอ๋องเจิ้นเป่ยลนลานบอกว่าพระเอกรู้เรื่องปีนั้นแล้วทำยังไงดีพวกเราไม่รอดแน่ก็เลยโดนอ๋องด่าไปชุดใหญ่ว่าเป็นถึงราชวงศ์องค์ชายจะไปกลัวขันทีคนเดียวทำไมเนี่ยบอกเดี๋ยวเต้ก็แต่งตั้งแกคืนตำแหน่งอ้าวไอ้นี่สินะที่อยู่เบื้องหลังแล้ว2คนนี้ก็ซุบซิบแผนกันนางเอกตื่นมาอีกทีกำลังนอนกอดพระเอกอยู่นางเอกเขินมากกลัวพระเอกคิดว่านางใจง่ายจะลุกหนีแต่พระเอกก็พลิกตัวมากอดนางเอกไว้พอลืมตามาก็นึกถึงนางเอกตอนช่วยตัวเองเมื่อ3 ปีก่อนนางเอกถามว่าชอบนางจริงๆหรือว่าแค่เมาแต่แล้วก็ไม่กล้าฟังคำตอบพระเอกจับหน้านางมาบอกว่าชอบนางเอกจริงๆนะแล้วจะรับผิดชอบทุกอย่างนางเอกดีใจมากที่ทั้งคู่ใจตรงกันแล้ว2คนนี้ก็คิดในใจว่าจะบอกตัวตนที่แท้จริงดีไหมแต่ตอนนั้นจู่ๆก็มีพลุสัญญาณขึ้นมาพระเอกก็เลยรีบออกไปแต่จูบหน้าผากนางเอกบอกว่าจะรีบกลับเตเรียกพระเอกมาเข้าเฝ้าด่วนอ๋องเจิ้นเป่ยก็อยู่ด้วยคือมาฟ้องว่ารัชทายาทป่วยเพราะสำนึกผิดในสิ่งที่ทำไปเต้คือใจเย็นลงมากแล้วพูดว่าเห็นลูกโตมาเนื้อแท้ก็เป็นคนดีแต่ไม่รอบคอบหวังว่าครั้งนี้จะเรียนรู้ได้มากๆแล้วหลังจากนี้เต้จะคืนตำแหน่งให้ท่านอ๋องดีใจมากส่วนเต้หันมาถามว่าพระเอกคิดยังไงพระเอกบอกว่าตัวเองเป็นแค่ขุนนางไม่มีความเห็นเต้ก็เลยหันไปบอกให้เจิ้นเป่ยอ๋องไปแจ้งข่าวกับรัชทายาทแทนตัวเองแหมเต้ก็ใจอ่อนง่ายเกินรัชทายาทกำลังแค้นพระเอกเลยกะว่าได้ทุกอย่างคืนมาแล้วจะจัดให้หนักท่านอ๋องก็เดินเข้ามาด้วยท่าทางเจ้าเล่ห์นางเอกนั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่คนเดียวหน้าแดงไปหมดเสี่ยวจินมารอว่าฝันดีหรอแต่จู่ๆก็มีจดหมายรับส่งมานางเอกอ่านแล้วตาโตวิ่งออกไปเลยชนกับพระเอกที่เพิ่งกลับมาก็ไม่พูดอะไรรีบออกไปทันทีเสี่ยวจินรีบวิ่งมารายงานพระเอกว่านางเอกได้สารลับแล้วก็ออกมาเลยนางเอกมาเจอรัชทายาทรออยู่กลางป่ามันอมยิ้มมุมปากบอกว่านางเอกถูกปิดหูปิดตามาตลอด
อดคนที่วางแผนลวงแคว้นเจียงเรื่องการแต่งงานปลอมและกวาดล้างแคว้นเจียงทั้งหมดก็คือพระเอกเมื่อ3 ปีก่อนยังแอบไปแคว้นเจียงด้วยตัวเองด้วยนางเอกไม่เชื่อรัชทายาทก็หัวเราะบอกว่าพระเอกเป็นถึงหัวหน้าขันทีเดอร์มีหน้าที่เก็บกวาดปกปิดร่องรอยให้กับฮ่องเต้พระเอกรู้หมดว่านางเอกเป็นใครแต่เก็บนางไว้หลอกใช้พวกแม่ทัพที่นางฆ่าทิ้งได้ก็เพราะพระเอกต้องการฆ่าพวกนั้นเหมือนกันถ้าไม่เชื่อก็ลองเข้าวังคืนพรุ่งนี้มันเตรียมการไว้ให้แล้วลองไปรอบฆ่าเต้แล้วจะรู้เองว่าใครที่คอยขัดขวางพูดจนนางเอกเริ่มลังเลคืนนั้นนางเอกหน้าเศร้ากลับมาพระเอกอยากคุยด้วยแต่นางเอกก็บอกปัดว่าเหนื่อยไม่ยอมมองหน้าพอมานั่งด้วยกันพระเอกก็เลยถามว่าคิดถึงบ้านหรอแต่นางเอกถามกลับว่าหลอกนางหรือเปล่าพระเอกดีกับนางขนาดนี้คงไม่หลอกกันใช่ไหมเมื่อคืนเป็นครั้งแรกที่นางรู้สึกว่ามีคนปกป้องแต่ก็กลัวมากว่านี่จะเป็นแค่ความฝันที่แตะโดนก็หายไปพระเอกจ้องหน้าบอกว่ามีนางเอกคนเดียวเท่านั้นทั้งชีวิตแต่นางเอกก็พูดว่าถ้ามันเป็นแค่ฝันนางอยากอยู่ให้นานอีกนิดนึงแล้วกอดพระเอกไว้แน่นบอกว่าไม่ต้องพูดอะไรแล้ววันต่อมารัชทายาททำเป็นนอบน้อมกับเต้ขอโทษเรื่องที่ผ่านมาเต้อารมณ์ดีแล้วก็บอกให้องค์ชาย3ดื่มให้พี่ชายกินได้แป๊บเดียวเต้ก็ปวดหัวแล้วสั่งให้จุดธูปหอมของพระเอกกลางดึกนางเอกแอบหลบออกไปพระเอกก็ถูกเรียกตัวให้ไปอยู่ข้างกายเต้คืนนี้ในวังมีงานเลี้ยงนางเอกถือดาบบุกมาฆ่าเต้จริงๆพระเอกใช้มือรับดาบแล้วจับนางเอกได้แต่ก็แอบส่งนางออกไปลับๆก่อนจะชี้ให้ทหารตามไปทางอื่นที่จริงแล้วตอนที่จับได้นางเอกเสียใจมากถามว่าพระเอกรู้เรื่องทั้งหมดแล้วใช่ไหมรู้ว่านางเป็นใครแล้วก็หลอกใช้นางมาตลอดสินะพระเอกกระซิบบอกให้นางรีบไปเพราะองครักษ์หลวงกำลังมาแต่นางเอกเป็นคนปาดคมดาบใส่พระเอกพูดว่าที่แคว้นเจียงล่มสลายก็เป็นเพราะพระเอกจริงๆพระเอกกลับไปหลับยาว12 ชั่วโมงตื่นมาก็เพิ่งรู้ว่านางเอกไม่กลับบ้านเลยพระเอกไม่กินยาแต่ไปตามหานางเอกที่หอพันการุณพระเอกอยากอธิบายแต่นางเอกถามว่าจะให้นางฟังอะไรฟังว่าตั้งแต่แรกเริ่มตั้งแต่ช่วยนางมาก็วางแผนไว้ทุกอย่างแล้วหรอพระเอกก็เลยเล่าว่าตัวเองทำมีเหตุผลนะคือตกหลุมรักนางเอกตั้งแต่แรกพบเมื่อ3 ปีก่อนถึงต้องปกปิดตัวตนแต่ทุกอย่างที่ทำก็มาจากใจทั้งนั้นนางเอกน้ำตาไหลบอกว่าเชื่ออะไรพระเอกไม่ลงอีกแล้วพอพระเอกจากไปนางเอกก็คิดถึงเรื่องทุกอย่างทุกคำพูดบอกรักมองพระเอกเดินจากไปชิงเฉิงเข้ามาปลอบใจนางเอกเงียบๆเต้ถามพระเอกตอนอยู่กัน2 คนว่าใครเป็นคนส่งนักฆ่ามาอนุญาตให้พระเอกพูดทุกอย่างได้พระเอกก็เลยบอกว่าใครที่ได้ประโยชน์สูงสุดก็คนนั้นแหละที่จริงเต้ก็สงสัยรัชทายาทอุตส่าห์คิดว่าได้คืนตำแหน่งทุกอย่างแล้วจะพอแค่นี้พระเอกเตือนว่าถ้าเป็นจริงองค์ชาย3ก็มีอันตรายเช่นกันเพราะอาจจะเป็นเป้าหมายถัดไปได้เต้ก็คือตาขวางท่าทางโหดขึ้นมาทันทีเลยนางเอกน้ำตาคลอมาหารัชทายาทบอกว่านางต้องการฆ่าพระเอกให้นางช่วยอะไรได้บ้างรัชทายาทอมยิ้มสะใจแต่ก็บอกว่าเรา2 คนยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพระเอกอย่างแรกให้ไปเก็บองค์ชาย3พันธมิตรของพระเอกซะแล้วถ้าตัวเองได้ครองบัลลังก์เมื่อไหร่พระเอกไม่มีทางรอดแน่ฝ่ายพระเอกก็เหม่อคิดถึงนางเอกคนสนิทเพิ่งเห็นพระเอกว้าวุ่นใจเป็นครั้งแรกแต่ก็รายงานว่าส่งคำพูดเตือนองค์ชาย3ไม่ให้ออกไปไหนแล้วพระเอกหยุดคิดถึงนางเอกไม่ได้เลยเอาผ้าเช็ดหน้าออกมานั่งดูอยู่คนเดียวองค์ชาย3หงุดหงิดที่โดนเต้กักบริเวณนางเอกก็โผล่มาใช้ผงยาสลบกับทหารรวมทั้งองค์ชาย3ด้วยก่อนจะเอามีดมาขู่คืนนั้นเต้ฝันร้ายสะดุ้งตื่นพระเอกก็มาจุดกำยานให้แล้วรายงานว่าองค์ชาย3ถูกลอบฆ่าจนเต้กระอักเลือดด่ารัชทายาทว่าฆ่าพี่น้องตัวเองได้ลงคอสงสัยมันคงไม่ยอมจบแค่นี้ถ้าไม่ได้ฆ่าพ่อด้วยแล้วให้พระเอกไปจับตาดูเจิ้นเปยอ่องที่เป็นลุงของรัชทายาทไว้ถ้ามีการเคลื่อนไหวให้รีบมารายงานพระเอกบอกว่าเป็นห่วงที่ท่านอ่องค่อยๆแอบสะสมอำนาจเต้ก็เลยสั่งยึดอำนาจทางทหารซะบอกที่ผ่านมาตื่นเพราะฝันร้ายกลางดึกทำไมคนที่ตายเพราะเจิ้นเปยอ่องถึงมาทวงแค้นที่ตัวเองเต้ไม่ใช่คนกระหายเลือดซะหน่อยที่จริงแล้วที่ผ่านมาท่านอ่องนี่แหละตัวการพระเอกจะออกไปจัดการเต้ก็บอกว่าอยากให้ศัตรูรู้ตัวแล้วสั่งเพิ่มองครักษ์หลวงอีก 30%นางเอกเอาหัวองค์ชาย3มาให้รัชทายาทก็หัวเราะยังสะใจบอกอีกไม่นานจะเป็นคิวของพระเอกรอให้ตัวเองขึ้นครองบัลลังก์ให้ได้ซะก่อนเถอะดานเต้ก็สะดุ้งตื่นกลางดึกเพราะฝันร้ายอีกแล้วพอพระเอกเข้ามาดูเต้ก็เหงื่อแตกเต็มหน้าบอกว่าอ่องเจิ้นเป่ยมันคิดจะก่อกบฏพระเอกพูดนิดเดียวเต้ก็คล้อยตามทันทีว่าจะรอต่อไปไม่ได้แล้ววันต่อมาพระเอกพาคนมาจับท่านอ่องถึงจวนบอกเต้ให้มันรีไทร์กลับบ้านยึดอำนาจทางทหารท่านอ่องพกไฟแค้นมาหารัชทายาทบอกเต้ไม่ไว้หน้าตัวเอง
แล้วอย่ามาโทษกันสั่งให้เรียกทหารลับที่แอบฝึกไว้มาล้อมพระราชวังทวงอำนาจแล้วก็จับพระเอกให้ได้รัชทายาทกรอกตามองบนบอกเรามีคนอยู่แค่300ถ้าไม่ใช่โดนยึดเงินไปก่อนหน้านี้คงเคลื่อนย้ายได้ทั้งกองทัพแต่ตอนนี้ต้องวางแผนอย่างรอบคอบก่อนทั้งหมดนี้มีนางเอกแอบฟังอยู่ข้างนอกพอนางเอกมาถามถึงวันลงมือรัชทายาทก็ไม่ยอมบอกแต่สั่งให้นางเอกไปล่อพระเอกออกไปนอกวังให้ได้เมื่อไหร่ที่ตัวเองได้ครองบัลลังก์นั่นแหละถึงจะให้นางเอกได้ฆ่าพระเอกซะนางเอกเลยคิดจะใช้ผ้าเช็ดหน้าเพื่อเรียกพระเอกออกมากลางดึกชิงเฉิงเอาผ้าเช็ดหน้าของนางเอกมาให้พระเอกบอกนางเอกขอนัดพบในป่านอกเมืองชิงเฉิงผ่านกัดทั้งหมดมาได้เพราะใช้เสน่ห์ของนางพอถึงเวลานัดพระเอกก็ไปจริงๆส่วนรัชทายาทก็ส่งคนตามไปเก็บทั้งคู่ถึงเวลารัชทายาทกับท่านอ๋องมาที่ท้องพระโรงแต่แล้วประตูหน้าต่างก็โดนปิดหมดท่านอ๋องบอกดูท่าไม่ดีถอยก่อนแต่รัชทายาทเลือดเข้าตาบอกไม่ตัวเองเหลือแค่ก้าวเดียวจะได้นั่งบัลลังก์นี้แล้วแต่เต้ก็ออกมาด่าลูกว่าทรยศคิดกบฏตะโกนเรียกพระเอกให้มาจับพวกมันซะรัชทายาทยิ้มเยาะว่าป่านนี้พระเอกกับนางเอกคงกลายเป็นปุ๋ยไปหมดแล้วรัชทายาทเอาดาบมาจ่อคอฮองเต้พ่อตัวเองบอกให้ยอมรับชะตากรรมซะแต่พระเอกกับนางเอกก็เดินออกมาจ้าทำเอารัชทายาทตกใจจนตาโตที่จริงแล้ววันที่พระเอกออกไปหานางเอกที่หอพันการุณพระเอกเอามือนางเอกมาจับที่ใจตัวเองบอกว่าไม่เคยโกหกนางเอกเลยที่ยังไม่อยากให้ฆ่าเต้เพราะว่าเต้ยังมีประโยชน์อยู่ตั้งหากแล้วก็เล่าเรื่องโศกนาฏกรรมสกุลเผยให้ฟังบอกเหลือแค่ตัวเองที่รอดตายตอนอายุ14แต่ก็ต้องเป็นขันทีพระเอกน้ำตาไหลบอกว่าถ้ายังพลิกคดีสกุลเผยไม่ได้ก็ไม่กล้าไปสู้หน้าบรรพบุรุษถ้าให้รัชทายาทขึ้นมันก็มีเอี่ยวเรื่องนี้ต้องไม่มีวันพลิกคดีได้ถ้าเป็นองค์ชาย3ขึ้นมาคนก็คอรหาว่าพลิกคดีเพราะเป็นคนโปรดดังนั้นพระเอกก็เลยต้องการให้เต้คนเนี้ยเป็นคนพลิกคดีและที่เดินมาถึงวันนี้ก็เพื่อสิ่งนี้เท่านั้นนางเอกเสียใจถามว่าพระเอกเจ็บปวดไหมพระเอกบอกว่าเจ็บปวดแต่เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้มีชีวิตอยู่พอนางเอกปรากฏตัวขึ้นมาพระเอกถึงรู้ว่าชีวิตที่ไร้ค่าเนี้ยก็ยังมีคนสนใจนางเอกร้องไห้บอกว่าพระเอกมีค่านะส่วนพระเอกก็จ้องตานางเอกบอกว่ารัชทายาทบ้าสงครามไม่ต่างกับเต้ต้องให้คนมีเมตตาแบบองค์ชาย3ขึ้นครองบัลลังก์เท่านั้นไม่งั้นเรื่องที่เกิดกับแคว้นเจียงก็จะไปเกิดกับที่อื่นอีกเราต้องหยุดสงครามให้ได้นางเอกร้องไห้ว่าแล้วนางล่ะจะปลดปล่อยตัวเองจากความแค้นล้างเมืองได้ยังไงพระเอกก็กอดนางเอกไว้สัญญาว่าวันหนึ่งจะให้เต้ชดใช้ให้ได้แต่ระหว่างนี้ให้นางเอกทำเป็นเข้าข้างรัชทายาทไปก่อนให้เหมือนว่าทั้งสองคนอยู่คนละฝ่ายแล้วจูบหน้าผากนางรัชทายาทเห็นพระเอกนางเอกไม่ตายก็โกรธมากจะบุกไปฆ่าแต่องค์ชาย3พาทหารเข้ามาช่วยเว้ยนี่ก็คือนางเอกจัดฉากไว้ทั้งหมดรัชทายาทคือช็อกรอบ2ส่วนเต้ถามเรียบๆว่ามีอะไรจะพูดมันหัวเราะเหมือนคนบ้าก่อนจะทิ้งดาบตะโกนแฉว่านางเอกเป็นองค์หญิงของแคว้นเจียงพระเอกเป็นลูกสกุลเผยที่ถูกฆ่าล้างสกุล2คนนี้มันจะไปดีกับเต้ได้อย่างแท้จริงได้ยังไงแต่เต้ไม่ฟังไม่มองหน้าประทานโทษตายให้มันทันทีรัชทายาทก็ได้แต่กรีดร้องเต้เดินไปสุดนั่งที่บัลลังก์บ่นว่าแก่แล้วพระเอกลงไปนั่งคุกเข่าร้องเรียนเรื่องที่สกุลเผยถูกกวาดล้างทั้งที่หลักฐานถูกปลอมแปลงแต่เต้ก็เลือกเชื่อไม่ยอมสืบต่อเต้ปลายตามองแล้วด่าว่าไม่ควรไว้ใจแกเลยถึงได้มีหน้ามาขอพลิกคดีวันนี้พระเอกใส่ตามุ่งมั่นน้ำตาคลอบอกว่าสกุลเผยจงรักภักดีมาหลายชั่วคนแต่ต้องมาตายถูกคนคอรหาแค่เพราะมีอำนาจมากเกินไปกวนใจเต้แล้วก็ขอเรียกร้องให้คืนความยุติธรรมเต้น้ำตาไหลแต่สั่งให้องค์ชาย3จับพระเอกไปขังซะนางเอกนั่งลงขอความยุติธรรมด้วยบอกนางเป็นองค์หญิงแคว้นเจียงที่ถูกส่งมาแต่งงานเชื่อมไมตรีแต่เต้ฉีกสัญญาแล้วบทขยี้แคว้นเจียงในช่วงเวลาเปราะบางแถมยังปิดข่าวกลัวคนจะรู้เต้โกรธมือสั่นชี้หน้าทั้งคู่สั่งให้องค์ชาย3จับทั้ง2คนเดี๋ยวนี้องค์ชาย3คุกเข่าบอกว่าไม่อยากทำแต่อยากให้พ่อช่วยพลิกคดีสกุลเผยเต้หัวเราะด่าว่าถ้ายังไม่ตายไม่มีวันทำแน่แต่แล้วเต้ก็ไอเพราะเจ็บหน้าอกขึ้นมาพระเอกนิสัยตาคมกริบเลยนางเอกยืนเหม่อคิดถึงบ้านพระเอกสวมเสื้อคลุมให้แล้วบอกว่าเรื่องทุกอย่างจบลงเมื่อไหร่จะไปเป็นเพื่อนมีชีวิตเป็นของนางตายไปก็เป็นผีของนางนางเอกงอนบอกรับแค่ครึ่งแรกก็พอพระเอกหัวเราะบอกชีวิตนี้เป็นของนางเอกทั้งหมดแล้วทั้งคู่ก็ยืนกอดกันพระเอกสัญญาว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะไม่ยอมให้เต้ทำร้ายนางเอกแน่นอนชิงเฉิงแอบมองดูทั้งคู่แล้วอมยิ้มอยู่ไกลองค์ชาย3มายืนรอชิงเฉิงเช่นกันบอกตามหายาแก้พิษให้ไม่เจอแต่ว่ามีสูตรยาบรรเทาอาการอย่างดีมาให้แถมยังบอกว่าไม่ได้หลอกใช้นางเพื่อสิ่งใดตอบแทนนี่เป็นผู้ชายคนแรกที่ชิงเฉิงเคยเจอเลยนะที่ไม่เรียกร้องอะไรจากนางเลยจนชิงเฉิงอมยิ้มน้ำตาคลอโถพี่สาวคนสวยก็ควรได้มีความสุขกับเขาบ้าง
พระเอกโผล่มาที่ห้องนอนพอเต้สะดุ้งตื่นก็พยายามเรียกคนมาช่วยแต่คนเฝ้าข้างนอกถูกพระเอกสับเปลี่ยนเป็นของตัวเองหมดแล้วจ้ะพระเอกชิลมากถามแค่ว่าเต้อยากอยู่หรือตายล่ะที่แท้กำยานที่พระเอกให้เต้ใช้มาตลอดเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่ยาพิษตรงๆแต่ทำให้เต้หวาดระแวงขี้สงสัยและชักจูงได้ง่ายเพราะพระเอกมีความสามารถแล้วก็ศึกษาเรื่องนี้มานานหลายปีกำยานเนี่ยมันแทรกซึมอยู่ในร่างกายเต้หมดแล้วถ้าแค่จุดธูปพิษอันเดียวก็จะทำให้พิษทั่วร่างระเบิดออกมาเต้โกรธมากบอกว่าจะฆ่าพระเอกซะแต่พระเอกยิ้มเย็นบอกรอธูปที่จุดอยู่เนี่ยหมดเต้ก็จะตายแล้วพระเอกไม่มีอะไรจะเสียถ้าพลิกคดีสกุลเผยไม่ได้ก็แค่ตายสิ่งที่พระเอกต้องการก็คือคืนความบริสุทธิ์ให้สกุลเผยเลิกสืบหาตัวตนนางเอกและให้องค์ชายสามครองบัลลังก์ต่อทันทีเต้หัวเราะถามว่าองค์ชายสามมารอจะเป็นฮ่องเต้ที่ดีแล้วจะยอมปล่อยพระเอกไปแต่พระเอกจ้องตาเชื่อมั่นว่าองค์ชายสามมีคุณธรรมเพียงพอในที่สุดเต้ก็ออกราชองค์การคืนความบริสุทธิ์ให้สกุลเผยจริงๆแถมยังแต่งตั้งเป็นท่านอ่องย้อนหลังด้วยส่วนรัชทายาทกับพรรคพวกจะถูกตัดสินโทษภายใน3วันนับจากนี้องค์ชาย3ขึ้นครองราชย์โดยมีปณิธานจะหยุดยั้งสงครามหวังให้ประชาชนอยู่อย่างสงบสุขร่มเย็นพระเอกนางเอกมากราบเคารพป้ายวิญญาณสกุลเผยด้วยกันพระเอกบอกพ่อแม่ว่าในที่สุดตัวเองก็ทำสำเร็จเต้คนใหม่มีเมตตาแล้วก็แนะนำนางเอกให้พ่อแม่ฮู้จักบอกหลังงานแต่งตั้งอย่างเป็นทางการผ่านไปทั้งคู่จะแต่งงานกันนางเอกจับมือพระเอกแล้วอมยิ้มให้นางเอกเห็นป้ายวิญญาณอันเล็กที่ไม่มีชื่อก็สะเทือนใจเพราะรู้ว่านี่คือป้ายที่พระเอกเตรียมไว้ให้ตัวเองนางเอกลากพระเอกไปเที่ยวในเมืองแต่เห็นพระเอกทำท่าจริงจังสุดๆก็งอนที่พระเอกนิ่งขนาดนี้ทั้งที่เป็นเดทแรกที่จริงพระเอกแกล้งค่ะ2คนนี้คือหวานกันน่ารักมากแล้วทั้งคู่ก็หอบขนมของกินเครื่องประดับมาฝากชิงเฉิงพี่สาวดีใจที่เห็นทั้งคู่มีความสุขแต่ก็พูดตรงว่าพระเอกเป็นขันทีเกิดวันนึงเบื่อนางเอกแล้วจะทำยังไงคือนางเอกมาให้นางดีกว่าพระเอกคือยิ้มอ่อนเลยค่ะแต่นางเอกขำเล่าว่าที่จริงพระเอกเป็นชายแท้เพราะได้ขันทีที่สนิทกับสกุลเผยช่วยไว้ตอนเข้าวังทำเอาชิงเฉิงถึงกระเหวอแต่ก็ดีใจด้วยตอนนั้นองค์ชาย3ที่ขึ้นเป็นเต้แล้วก็มาได้ยินเข้าแต่ไม่ยอมเข้าไปชิงเฉิงบอกทั้งคู่ว่าจะจากไปแล้วยังไงนางก็ต้องกลับบ้านนางเอกอยากกลับไปด้วยแต่ตัดใจจากพระเอกไม่ลงพระเอกก็โอบไหล่จากไปบอกว่าวันหนึ่งจะกลับบ้านเป็นเพื่อนนางเองวันที่ชิงเฉิงจากไปองค์ชาย3หรือฮ่องเต้ก็มาส่งนางที่กำแพงวังชิงเฉิงส่งข้อความมาให้ว่าความรู้สึกลึกซึ้งแต่โชคชะตาตื้นเขินอย่าอะไรนางเลยแล้วก็อมยิ้มจากไปเต้ได้แต่มองตามหลังคิดในใจว่าทำไมถึงไม่ให้โอกาสตัวเองสักครั้งไม่กี่วันต่อมาพระเอกก็ถูกเต้เรียกมาเข้าเฝ้าข้อหาเก็บตัวนางเอกหรือองค์หญิงแคว้นเจียงเอาไว้พระเอกจะขอสมรสพระราชทานแต่เต้บอกว่าไม่ได้ถึงนางเอกจะเป็นคนดีแค่ไหนแต่ขุนนางในราชสำนักไม่มีวันยอมรับพระเอกจะท้วงยังไงก็ไม่ยอมบอกว่าต้องโทษตายนางเอกที่อยู่ในคุกกำลังจะโดนกรอกยาพิษถ้าอยากเจอนางก็ให้ไปหาซะพระเอกตามมาทันแค่ได้คุยกับนางเอกเป็นครั้งสุดท้ายเพราะนางเอกถูกกรอกยาไปแล้วนางเอกพูดแค่ว่าชะตาของเราชาตินี้คงต้องจบสิ้นลงเอาไว้ไปเริ่มกันชาติหน้านะก่อนจะหมดลมหายใจพระเอกคือช็อกเสียใจมากเต้เดินเข้ามาบอกว่านางเอกจากไปแล้วพระเอกต้องดูแลตัวเองดีๆถ้าทำใจไม่ได้ก็ตามนางเอกไปซะเถอะพระเอกเพิ่งรู้ว่าเต้ต้องการให้ตัวเองตายเพราะหมดประโยชน์แล้วแต่ในเมื่อนางเอกไม่อยู่พระเอกก็ไม่รู้จะอยู่ไปทำไมก็เลยกัดฟันบอกว่าให้ช่วยฝังร่างทั้งคู่ไว้ด้วยกันแล้วหันไปหยิบยาพิษดื่มทันทีฮ่องเต้อมยิ้มหน้านิ่งมากๆบอกว่าจะจัดให้ตามที่ขอแล้วพระเอกก็ร่วงบอกกับนางเอกในใจว่ากำลังจะตามไปแล้วปรากฏว่าพระเอกลืมตามาอีกทีนางเอกกำลังนั่งอมยิ้มมองหน้าอยู่ตอนนี้ทั้งคู่กำลังนั่งเรือเล็กออกมาข้างนอกพระเอกงงว่าเกิดอะไรขึ้นนางเอกก็อมยิ้มบอกเต้คนนี้ฉลาดมากถึงจะเสียดายคนแต่ก็อยากให้เรา2คนได้อยู่ด้วยกันพอรู้ว่าพระเอกไม่ใช่ขันทีจริงๆก็เลยคิดแผนนี้ขึ้นมาเพื่อปลดปล่อยทั้งคู่ให้เป็นอิสระพระเอกกอดนางเอกไว้เบาๆบอกฮ่องเต้คนนี้จริงใจกับเพื่อนจริงๆนี่แหละคือคนที่เหมาะจะปกครองประเทศนางเอกบอกว่าเต้ให้นางกลับไปแคว้นเจียงที่ตอนนี้กำลังวุ่นวายลุกเป็นไฟถ้านางเอกทำให้ทุกอย่างสงบลงได้ก็จะให้นางขึ้นเป็นผู้ปกครองแคว้นเจียงต่อและนางเอกก็ให้คำสัญญาว่าถ้าแคว้นเจียงกลับมารุ่งเรืองนางจะไม่กลับมาแก้แค้นต้าโจวแน่ๆเพราะอยากให้ประชาชน2ฝ่ายสงบสุขหันมาถามว่าพระเอกจะไปกับนางไหมพระเอกจ้องตายิ้มตอบว่าไม่ว่านางจะไปไหนก็พร้อมติดตามนางไปอย่างเต็มใจแน่นอนแล้วทั้ง2คนก็ยืนมองพลุที่จุดขึ้นมาคืนนั้นอย่างมีความสุขในที่สุดก็จบดีจบแฮปปี้นะทุกคนตอนแรกคิดว่าแบบโอ๊ยแบบโรมิโอจูเลียตมากมันจะจบลงได้ยังไงนะแต่ก็จบลงด้วยดีนะคะขอบคุณทุกคนนะที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ต้นกับเรื่องนี่รักบัลลังก์เลือดคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ